สุขใดเล่าจะเท่าการให้ครับเห็นพี่ๆช่างที่ทำงานให้ผมไหมครับตรงนี้ผมกำลังจะสร้างแคมป์คนงานนะครับเป็นแคมป์ถาวรแล้วก็มีบริเวณออฟฟิศของเราตอนนี้มีคนงานอยู่กับเราเนี่ยประมาณ100ชีวิตเลยนะครับซึ่งเป็นแรงงานที่เป็นช่างฝีมือส่วนใหญ่นะครับจะเป็นทีมงานต่างด้าวทั้งหมดนะครับซึ่งทางนี้นะครับของเราเนี่ยช่างที่สังกัดอยู่กับทางเรานะครับจะมีไม่ว่าจะเป็นช่างปูนช่างเหล็กทุกๆช่างเลยจะอยู่รวมกันหมดซึ่งหนึ่งในหลักการสำคัญของผมนะครับคือการแบ่งปันนั่นเองการที่เราซื้อ M100 มาสักขวดหนึ่งนะครับนำมาให้พี่ๆช่างเขาเนี่ยได้กินกันนะครับในระหว่างวันที่แดดร้อนจัดๆเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งจุดที่ทำให้เขาประทับใจซึ่งผมต้องบอกว่ามันเป็นน้ำใจเล็กน้อยๆนะครับที่เขาตั้งใจทำงานให้กับเราอย่างดีมาตลอดอันนี้ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับขอบคุณครับ